คนเราได้โจทย์ชีวิตมาไม่เหมือนกันการใช้ชีวิตเลยต่างกันถ้าใครบางคนยื่นถุงขยะมาให้เป็นของขวัญคุณไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้แค่เอาไปทิ้งก็พอไม่ต้องยกขึ้นมาคิดซ้ำไม่ต้องเสียใจอยู่คนเดียวเพราะชีวิตที่ต้องสู้ทุกวันมันก็หนักพออยู่แล้วอย่าแบกขยะของใครไว้ในหัวใจเราเลยจำไว้นะการวางมันลงจะทำให้วันพรุ่งนี้ของเราเบาขึ้นเยอะเลย From Camp Story